สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องคะ Sis Talk น้องคะวันนี้ Sis Talk น้องคะของเราแบบสดใสเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเราอยู่กับพี่แยมค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้มาเจอนินครั้งแรก ตัวจริงสวยมากตัวจริงพี่แยมก็สวยมากยอกันไปอีก ยอกันเองคือนินอะเล่าให้ฟังก่อนความตื้นตันในใจคือนินอะติดตามพี่แยมมานานมากตั้งแต่สมัยตอนที่นินไม่ได้ทำช่องเลยนะพี่แยมเราก็เห็นพี่แยมแบบเป็นผู้หญิงสวยๆเป็นแบบแอร์โฮสเตสแต่งตัวสวย เราแก่ขนาดไหนหรอเราอายุพอกันเลยนะนินแต่ว่าหนูแบบเพิ่งเริ่มทำไงหลังพี่แยมอีกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบให้พี่แยมแชร์ในเรื่องของแบบประสบการณ์เป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็ทำยังไงให้ตัวเองสวยตลอดเวลาทั้งที่ต้องแบบมีบินแบบไปต่างประเทศเยอะมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาถามพี่แยมกันค่ะขอเริ่มคำถามแรกเลยค่ะพี่แยมว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไรพี่แยมก็จริงๆแล้วว่าแยมอ่ะเป็นคนที่อยากออกนอกประเทศตลอดเวลานินคืออันเนี้ยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งอ่ะฉันอ่ะจะต้องมีชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเราก็เลยตั้งใจที่จะเป็นแอร์ตั้งแต่แรกเลยเพราะเราเห็นโอกาสในอาชีพนี้ตั้งแต่สมัยแบบเรียนมัธยมหรือมหาลัยคะน่าจะเป็นช่วงมหาลัยนะที่รู้สึกชัดๆเพราะว่าแบ็กกราวด์แยมอะเป็นเด็กที่บ้านไม่รวยอะคือบ้านฐานะยากจนเลยแหละต้องพูดอย่างนี้แล้วทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยมีแรงกระตุ้นอะมีแรงดีดตลอดเวลาฉันต้องได้ดีอะมันเลยทำให้เราแบบมีหัวคิดว่าฉันจะต้องไปต่างประเทศแล้วพี่แยมเรียนจบด้านอะไรมาคะแยมเรียนคณะอักษรศาสตร์มหาลัยศิลปากรทับแก้วที่นครปฐมก็คือมีความแบบเก่งเรื่องภาษาเป็นพื้นฐานจริงๆไม่ได้เก่งเป็นคนเก่งเลขคือตอนมัธยมเรียนศิลป์คำนวณแล้วทีเนี้ยเหมือนปีด้วยความที่เราก็ไม่รู้จะไปเรียนอะไรแต่ก็เป็นเด็กเรียนเก่งนะเลือกเข้าอักษรศิลปากรเพราะว่าอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นอยากไปทำงานที่ญี่ปุ่นตอนนั้นเป็นช่วงยุคแบบ K-pop ตอนนี้เป็น Korean Fever ใช่ไหมตอนนั้นก็คือรุ่นแยมก็คืออะไรก็ต้องญี่ปุ่นคือบริษัทญี่ปุ่นก็คืองานก็เงินดีอะไรเงี้ยก็เลยโอเคลองไปเรียนดูซีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่แบบเฮ้ยจับพัดจับผูไปเรียนเรื่องภาษาเฉยเลยอะแต่ก็ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ดีนะก็เน้นภาษาญี่ปุ่นเอาอะไรเงี้ยเรียนเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ครั้งแรกก็เลยได้เข้าทำงานเป็นแอร์โฮสเตสกับสายการบินญี่ปุ่นด้วยโอเคก็คือหลังเรียนจบปุ๊บพี่แยมสมัครเลยเหรอเป็นแอร์เลยเหรอใช่ยังไม่ได้รับปริญญาเลยนะก็เห็นเขามารับสมัครเจอในหนังสือพิมพ์ก็เลยรีบไปเลยค่ะไปสมัครเลยแล้วด้วยความที่เรามีดีกรีเรื่องแบบเฮ้ยเรียนอักษรศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่ได้เก่งนะต้องพูดตรงนี้แต่เขาชอบบุคลิกเราแล้วแบบมีความคิดควรโนเนอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าได้เลยแบบตอบคำถามงงเลยงงมากใช่เขาแค่แบบคือจำไม่ได้เลยว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้างแต่ก็ได้คือตอนนั้นเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่แยมตอนที่จะไปสมัครเป็นแอร์ญี่ปุ่นอย่างแรกคือก็รีบไปฉีดโบท็อกเลยค่ะหน้าต้องตึงก่อนไม่ได้เลยคือเรื่องแอร์เนี่ยหลายๆคนสิ่งที่โฟกัสเลยเรื่องความสวยใช่ไหมก็มันมีผลจริงๆนะนินคือแอร์เนี่ยจะต้องแบบดูดีในความคิดของแยมตอนนั้นนะแยมก็ไปทำสวยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแบบฝึกตอบคำถามซึ่งแบบสำคัญมากๆแยมคิดว่าน่าจะ 70% เลยแหละเรื่องตอบคำถามถ้าอยู่สวยให้ตายยังไงถ้าแบบเราตอบคำถามได้แบบไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะยากนิดนึงเพราะว่ายุคนี้การแข่งขันสูงก็แสดงว่าเหมือนกับแบบเขาต้องวัดเรื่องปฏิภาณไหวพริบอะไรด้วยแต่ถ้าใครโชคดีเหมือนแยมก็อาจจะไม่ต้องมีปฏิภาณได้เนาะดวงมันได้พอดีดวงด้วยการยิ้มแย้มบางทีเขาแบบอาจจะชอบเราตั้งแต่10 วินาทีแรกเฮ้ยยายคนเนี้ยมันใช่ฉันเห็นเธอในลุคยูนิฟอร์มแล้วนะอะไรเงี้ยไม่ว่าเธอจะทำอะไรผิดเธอก็ได้แล้วหลังจากที่พี่ยามสมัครปุ๊บได้เป็นแอร์ญี่ปุ่นปุ๊บนินอยากถามเลยว่ามีอะไรที่ยากมากๆตอนที่เป็นแอร์โฮสเตสในสายการบินญี่ปุ่นจะบอกว่ามันยากทุกอย่างว้าวเพราะว่าด้วยความที่ญี่ปุ่นคือความ perfectionist ใช่หนูได้ยินมาว่าอย่างนั้นกฎระเบียบอะไรเขาใช่คือเอางี้แค่อยู่ไปทำงานกับญี่ปุ่นในออฟฟิศมันก็ยากแล้วความตรงต่อเวลา
ความจริงจังในการทำงานแล้วเป็นแอร์มันทุกอย่างเลยแล้วยูต้องสวยทำตามกฎระเบียบคือแยมเอาอีกก่อนย้อนไปตอนมัธยมจะเป็นเด็กที่แบบเฮ้ยห้ามใส่คอนแทคเลนส์บิ๊กอายแต่ดิฉันก็คือบิ๊กอายทุกวัน ชอบความสวยความงาม ใช่คือเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ตั้งแต่เด็กเลยแล้วแบบเฮ้ยห้ามย้อมผมดิฉันก็คือย้อมผมมาตั้งแต่ม.ต้นเข้าใจปะสวยแซ่บมาตั้งแต่นั้นแล้วแล้วพอไปเป็นแอร์ญี่ปุ่นนะมันยากมากในเรื่องต้องทำตามกฎระเบียบนี่แหละแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องผมดำตลอดเลยหรออะไรเงี้ยมันไม่ได้อะแอร์ญี่ปุ่นคือเขาห้ามย้อมสีผมเลยเหรอคะใช่เขาจะมีชาร์ตผมมาเทียบเลยอะค่ะว่าเนี่ยผมสแตนดาร์ดอยู่ต้องสีนี้นะเขาจะแรนดอมเช็คแทบจะทุกอาทิตย์เลยด้วยซ้ำแล้วแยมแบบเฮ้ยเป็นอะไรที่เฟลมากๆอันเนี้ยแก้ยากมากเรื่องความสวยคือเราอยากสวยขึ้นไปอีกไงเรื่องตรงต่อเวลาคนไทยรีแลกซ์ใช่ไหมแต่ญี่ปุ่นถ้ายูมาแบบมาก่อน30นาทีเรียกว่าตรงเวลาแต่ถ้ามา5นาทีก่อนเวลาเริ่มต้นคือยูสายนะโหต้อง30นาทีก่อนเลย30ดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนการแบบแข่งขันกันนิดๆสมมตินินโอเค8โมงเธอต้องมาสแตนบายสนามบินยายนินหักหน้าดิฉันมา7โมงครึ่งและดิฉันมา7โมง45เชิดไปเลยดิฉันก็คือเสียเครดิตไปเลยนะแบบอุ๊ยยายนินมาก่อนยายนินเป็นคนเลิศแสดงว่าแข่งกันมาก่อนใครมาก่อนชนะอันนี้แข่งแน่นอนค่ะการได้หน้าค่ะดังนั้นอันนี้คือยากมากอะเพราะมันมีทั้งการแข่งขันภายในอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแบบมีความแบบเหมือนในละครไหมพี่แยมที่แบบว่าเพื่อนแอร์ไม่ชอบกันเยอะความชะนียุคที่แยมอยู่ที่สายการบินญี่ปุ่นคือมีแต่ชะนีค่ะคือไม่มีผู้ชายตอนนี้มีผู้ชายแล้วคิดว่าน่าจะดีขึ้นบ้างแล้วยุคก่อนเนี่ยความญี่ปุ่นคือตอนที่เราไปเทรนที่ญี่ปุ่นนะเขาเข่งมากนินคือแบบถ้าเธอได้คะแนนแบบไม่ได้สอบตกนะแค่ได้คะแนนน้อยอาจจะ2คนสุดท้ายอะไรเงี้ยเธอคือต้องเข้าห้องเย็นไปถูกสัมภาษณ์ว่าทำไมเธอถึงได้2คนสุดท้ายอะเหมือน The Face Thailand เลยนะโอ้ยยังไงเลยอารมณ์ The Face เลยค่ะที่แบบเข้าห้องดำด้วยมีแบบร้องไห้เลยอย่างเงี้ยพี่ยามทำกับแอร์ญี่ปุ่นมากี่ปีคะน่าจะประมาณ2ปีกว่าเท่านั้นแหละแล้วเก่งแล้วนะใช่2ปีกว่ากับเก่งแล้วนะสถานการณ์ที่เคร่งเครียดและมีความกดดันอยู่ตลอดเวลาแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนต้องเบสอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วอะตอนนั้นก็คือเบสกรุงเทพเบสที่ไทยเนี่ยแหละแต่ว่าการใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่ญี่ปุ่นเพราะว่าเราไปบินเยอะไง80ชั่วโมง80ชั่วโมงนี่ก็เหมือนไม่มีวันหยุดอะไรแล้วนะอยู่ที่ไทยแบบครั้งละ2วัน3วันก็ต้องไปอีกแล้วเลยอย่างเงี้ยก็หลักๆก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นอะโอเคพอหลังจากสิ้นสุดการเป็นแอร์ที่ญี่ปุ่นปุ๊บเส้นทางของพี่แยมไปทางไหนต่อพอแยมเนี่ยทนกับculture shock ไม่ไหวใช่ไหมเรียกว่า culture shock ทนไม่ไหวแล้วก็ก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเรื่องผัวฝรั่ง ผัวเอเชียผัวฝรั่งทนไม่ไหวโอเคกูต้องมีผัวฝรั่งบ้างแล้วเว้ยตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้เราก็เลยเห็นแบบสายตะวันออกกลางเขาได้เงินดีเงินหลักแสนนะที่ประจำทุกเดือนแล้วก็ได้เที่ยวรอบโลกหูตาแผ่วๆเลยสิโอเคงั้นฉันต้องไปแล้วแหละแล้วสรุปก็คือไม่ได้ภาษาจ้าแล้วทำยังไงคะถ้าไม่ได้ภาษาก็คือต้องกล้าเลยต้องรวบรวมความกล้าแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุดเพื่อที่เราจะได้งานและหนีไปจากที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาแบบ speak English เริ่มเดทกับฝรั่งช่วงนั้นเพื่อที่แบบเราจะได้ up skill แต่โชคดีที่แบบมันไปได้ดีนึกออกปะด้วยความที่เราแบบอยากทำอะไรแล้วต้องได้ชอบความมุ่งมั่นของพี่แยมนี่มากเพราะว่าบางคนพอรู้สึกว่าฉันไม่ได้ภาษาว่ะงั้นก็ไม่ไปดีกว่ามันมีเยอะนะแต่พี่แยมโชว์ให้เห็นเลยว่าแบบก็ทำไมถ้าฉันไม่ได้ก็ต้องฝึกสิคะใช่แยมเชื่อว่าความตั้งใจของเรามันจะทำให้เราทำได้ทุกอย่างเลยเว้ยอย่าไปกลัวทำไมชีวิตนี้เกิดมาแล้วก็ทำไปเถอะเลิศที่สุดคือชอบ energy นี้มากใช่อย่างแยมไปสอบครั้งแรกก็ตกนะแต่ก็ไม่ได้แบบร้องไห้หรืออะไรก็แค่แบบตกเอาใหม่วะลองดูอีกสักตั้งละกันแสดงว่าสอบ2ครั้งถึงได้สอบ2ครั้งถึงได้อันนี้ก็คือถือว่าไวแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นแล้วในสายการบินของสายตะวันออกกลางกับญี่ปุ่นมันต่างกันตรงไหนยังไงตะวันออกกลางเหมือนเทียบเสมือนคบผัวฝรั่ง
แค่นี้เลยง่ายๆใช่แล้วก็สายแบบญี่ปุ่นก็คือแบบพบผัวเอเชียอะไรประมาณนั้นก็คือฝั่งหนึ่งจะปิดหน่อยทำอะไรก็ไม่ flexible ต้องทำตามกฎระเบียบ 100% เขาบอกดำก็ต้องคือดำยูจะมาเทาไม่ได้นะแต่ว่าถ้าฝั่งตะวันออกกลางมันรวมแบบทุกชาติอะรวมกันในสายการบินเดียวอะดังนั้นนะเขาจะมาจำกัดไม่ได้ว่าเฮ้ยไม่ได้เพราะว่าบางคนผมสีส้มบางคนแบบผมสีแบบดำอย่างเอเชียอย่างเงี้ยแล้วบางคนสีบลอนด์อย่างเงี้ยจะมาจำกัดได้ยังไงยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลิศบางทีก็มีแอบไปทำสีผมแบบเป็นสีบลอนด์แต่เป็นหน้าเป็นเอเชียเขาไม่ทักนะทำได้ใช่ไหมคะทำไม่ได้ทำไม่ได้แต่ว่าด้วยความที่มันหลากหลายมากๆเขาไม่ได้มาโฟกัสว่าเฮ้ยอีนี่มึงเป็นเอเชียมึงต้องย้อมผมทำไมเข้าใจคือมันโอเพ่นอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะสบายว่ะแล้วพอมันไม่ได้มีแค่ชะนีอะอย่างสายการบินตะวันออกกลางจะมีมิกซ์ผู้ชายด้วยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันรีแลกซ์อะมีความหลากหลายใช่มันมีความหลากหลายแล้วแบบมันไม่ได้มีแค่เชื้อชาติเดียวเราจะทำอะไรให้เด่นแค่ไหนเราก็ไม่ได้เด่นที่สุดหรอกเพราะมันมีคนเด่นกว่าเราตลอดเวลานึกออกปะค่ะชนีฝรั่งก็สวยสวยมากเลิศใช่ไหมดังนั้นความสวยมันไม่ได้มีสแตนดาร์ดไงใช่ก็จะไม่มีใครมาโฟกัสเราว่าอุ้ยอีคนสวยๆคนนี้ที่มันไม่ทำตามกฎอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบนั้นทีนี้ในเวลาตอนที่พี่แยมทำงานพี่แยมเคยเจอแบบเคสผู้โดยสารแบบประหลาดไหมเมาให้ฟังหน่อยจริงๆก็มีอยู่เยอะมากๆนะถ้าไม่แบบพูดลงลึกมากๆก็จะมีแบบว่าเรื่องอารมณ์เหมือนแบบแต่ละชาติคืออารมณ์ไม่เหมือนกันเลยนึกออกปะอย่างตอนเยมทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นคือเยมจะเดาได้เลยว่าโอเคเนี่ยแต่ละคนเนี่ยโกรธสุดจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโอเคสแตนดาร์ดในการทรีตคนมันจะประมาณนี้เหมือนกันหมดเลยต้องก้มหัวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบฝั่งตะวันออกกลางที่มันแบบรวมหลายๆชาติเราก็จะทรีตไม่ถูกบางทีอยู่ดีก็โมโหขึ้นมาวีนเราเลยหรอกินข้าวเสร็จก็เขี่ยเอาเท้าเนี่ยเขี่ยถาดอาหารหรือวางไว้ตรงพื้นแล้วก็เตะบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็แบบมาถึงก็มานั่งเลยแล้วก็วางกระเป๋ายกให้หน่อยยกเลยคือญี่ปุ่นมันไม่มีไงแล้วพี่ยามทำยังไงถ้าเจอแบบเนี้ยเอาจริงๆพี่ก็ช็อกเหมือนกัน พี่ก็ช็อกบางคนเขาแมเนจพวกนี้ได้ดีเขาแบบไหวพริบเขาดีสำหรับแยมรู้สึกว่าแยมยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แยมก็ทำตามเขาที่เขาสั่งแหละก็เป็นคนใช้ท่านหนึ่งเป็นคนใช้ไปเลยค่ะก็คือจะได้จบเรื่องไปใช่แต่ว่าบางคนเขาไม่ยอมเขาก็ด่ากลับเลยนะก็ด่ากลับดีๆแบบว่าพูดดีๆนั่นแหละ you have to do it yourself sorry อย่างนั้นฝรั่งแนวฝรั่งสาว UK อย่างเงี้ยใครเขาคงไม่ทำให้คงจะแบบอะไรยูก็ทำของยูเองสิกระเป๋ายูใช่กระเป๋าฉัน ฉันมีหน้าปิดเฉยๆมีแบบปิดอย่างนี้เฉยๆฉันไม่ได้มีหน้าที่ยกก็อย่าไปใช้แอร์เขานะคะไม่ใช่หน้าที่เขาเคยเจอแบบสายการบินที่มีเด็กร้องตลอดทั้งคืนนี่นะพี่แยมมีค่ะทำให้เกลียดเด็กเลยนะเอาจริงหนูชอบเห็นแบบว่าเพื่อนแอร์หลายคนเขาจะบ่นว่าแบบเขาเกลียดเด็กมากใช่ก็หลายคนจากที่รักเด็กก็กลายเป็นเกลียดเด็กเพราะนี่แหละค่ะอาชีพแอร์เนาะเพราะว่าแบบแยมก็เข้าใจเด็กเล็กๆก็เวลาเอาเขาเครื่องบินเขาจะปวดหูความกดอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เวลาที่เครื่องมันเงียบๆเนี่ยแล้วมีเสียงเด็กร้องขึ้นมาตลอดไฟมันก็เป็นอะไรที่แบบปวดหูเหมือนกันแต่ก็เป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงได้ยากเนาะจากยอมจำนนเวอร์ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจ่ายไปก็คุ้มค่าแล้วนะคะเขาก็ใช้เราคุ้มอยู่นะคะโอเคถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่ทำก็เป็นทุกอย่างอีกเรื่องนึงที่หนูสงสัยเลยว่าแอร์เขานอนกันบ้างไหมพี่แยมเวลาแบบมีไฟแบบโอเวอร์ไนท์อะไรเงี้ยนอนจริงๆเขาก็จะจัดตารางไว้อยู่แล้วว่าโอเคสมมติถ้าจะบินไปอเมริกา15ชั่วโมงเนี่ยนอนไปเลยนะคนละ3 หรือ 4 ชั่วโมงเขาจะแบ่งกันแล้วก็ที่นอนเนี่ยของแอร์จะมีที่นอนด้วยนะอยู่ตรงไหนคะก็ถ้าไม่อยู่ใต้ก็อยู่บนแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบนจะมีแค่เครื่องแบบ2ชั้นก็จะเป็นห้องแบบห้องแอร์น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเป็นห้องแบบประมาณไหนพี่แยมเล่าให้ฟังหน่อยคือเครื่องบินมันจะเป็นแนวยาวอย่างนี้ใช่ปะเวลาที่เราขึ้นไปนอนมันก็จะเป็นเหมือนทั้งชั้นเลยเหมือนฟีลแบบเป็นโพรงๆอะไรเป็นโพงก็เหมือนเครื่องบินแต่ว่ามันเล็กมากคือยืนตัวตรงไม่ได้เพราะหัวมันจะติดเพดานเหมือนเอาหัวเข้าไปยัดใส่แล้วก็ใช่ต้องก้มอย่างเงี้ยแล้วก็นอนใช่บาง
บางสายการบินน่ะก็จะรวมที่นอนนักบินกับลูกเรือไว้บนที่เดียวกันเลยบางที่ก็จะแยกเพราะว่าหนูเข้าใจว่าแอร์ไม่หลับไม่นอนค่ะทำงานตลอดเวลา เพราะว่าเราแบบหลับอยู่แล้วตื่นมาเราก็ได้กินแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วแอร์ก็ดูสวยเฟรชตลอดเวลาใช่ไหมนี่คืออีกคำถามหนึ่งที่หนูอยากรู้ว่าคุณพี่ทำไงให้เมคอัพติดอยู่บนผิวได้ตลอดเวลาขนาดนั้นโดยที่ไม่พังไม่เปิงเลยทั้งแบบผิวหน้าทั้งผมมีเคล็ดลับยังไงคะสำหรับแยมเนี่ยแยมจะใช้พวกไพรเมอร์ก่อนจะเป็นไพรเมอร์แบบอะไรก็ได้อะแต่ของแยมเนี่ยจะแบบเหมือนป้องกันความมีน้ำมันออกมาพวกแบบออยล์ฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เครื่องสำอางอะติดทนแล้วก็ระหว่างไฟก็ต้องมีฉีดพวกน้ำแร่อันนี้แล้วแต่คนเลยถ้าใครหน้าแห้งก็น้ำแร่ที่มันแบบว่าชุ่มชื้นหน่อยแต่สำหรับแยมมันก็จะแบบอะไรที่แบบทำให้ล็อกเครื่องสำอางเอาไว้ได้เนาะแบบแมตอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนนะอันนี้เป็นวิธีที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนมากแต่ก็ต้องคอยเติมตลอดเวลาก็ต้องมีการเติมหน้าอยู่ใช่ความเป็นแอร์เนาะอยู่บนอากาศแห้งๆน่าจะแห้งบ่อยมากนะแอร์ส่วนใหญ่จะหน้าแครกนะค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะมีเติมสเปรย์น้ำแร่ช่วยใช่ต้องไม่งั้นก็คือจะเป็นร่องเลยแล้วตอนนอนเราล้างเครื่องสำอางไหมพี่แยมหรือเราก็ต้องนอนหน้านั้นต้องนอนหน้านั้นเลยหน้านั้นต้องอยู่กับเราตลอดเวลาจนกว่าจะเสร็จงานคือเราบิน 15-20 ชั่วโมงก็คือต้องอยู่แบบนั้นตลอดเพราะว่าลบใหม่แล้วมันแต่งมันใช้เวลาแล้วแอร์ก็แต่งหน้าหนาด้วยโหดมากใช่โหดเป็นอาชีพที่อย่างที่บอกได้เงินเยอะแต่เขาก็ใช้เราคุ้มนะแล้วแบบความอดนอนเข้าใจปะใช่มันเวลามันเปลี่ยนไปทุกวันอย่างพี่แบบตื่นไปบินตี 5วันนี้พรุ่งนี้บินเที่ยงคืนนอนไม่เป็นเวลาเวอร์ไม่เป็นเวลาอย่างนี้ใครผิวแพ้ง่ายก็คือพังไปเลยนะเนี่ยนินว่าใช่เลยค่ะแสดงว่าก็ต้องดูแลผิวอะไรตัวเองให้ดีตลอดเวลาเลยต้องดูแลมากๆแล้วก็ถ้าดูแลร่างกายไม่ดีก็อ้วนขึ้นด้วยพี่ขึ้นมา20 โลนะตอนที่เป็นแอร์ตอนที่เป็นแอร์และหลังจากที่เลิกเป็นแอร์ก็ยังขึ้นอยู่เพราะว่าเหมือนร่างกายมันก็รวนไปแล้วว่าเมตาบอลิซึมเรางงว่ามันควรจะเผาผ่านเวลาไหนแล้วพี่ก็มีลูกยากขึ้นด้วยเพราะว่าความที่ใช้ร่างกายหนักมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้แล้วแต่คนเลยอะถือว่าแบบเรามองเวลาเรามองเห็นแอร์โฮสเตสเราก็จะมองว่าโอ้เป็นอาชีพที่สวยเราอยากเป็นแต่งตัวดีบินทำงานแป๊บๆก็ได้เงินได้ท่องเที่ยวแล้วแต่ปรากฏว่าพอมาฟังจากชีวิตพี่แยมคือทำงานหนักมากคือต้องแบบเสิร์ฟอาหารดูแลผู้โดยสารแล้วต้องขัดห้องน้ำด้วยใช่ไหมพี่แยมอันนี้แล้วแต่สายการบินสายการบินญี่ปุ่นเราต้องทำห้องน้ำเองขี้ติดโถชักโครกเราก็ต้องไปเช็ดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหม็นอยู่แต่ว่าถ้าของเอมิเรตเนาะที่เราเคยทำงานมันก็ค่อนข้างประทับใจเขามีคนทำห้องน้ำโดยเฉพาะแยกเลยใช่เพราะว่าแยมเข้าใจนะว่าเพราะอะไรเพราะว่าแบบคนแขกเขาจะชอบแบบเหมือนเละเทะนิดนึงด้วยความที่เขามีคนใช้มาตั้งแต่เด็กๆคนรวยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการมีคนที่ทำห้องน้ำประจำเนี่ยคนมุสลิมเขาชอบแล้วคนที่เขาทำห้องน้ำประจำนี่เขาขึ้นเครื่องมากับเราด้วยไหมเขาขึ้นเครื่องมากับเราแต่งตัวเหมือนเราเสมือนว่าเป็นแอร์100%และไม่มีใครแยกออกด้วยโอ้โหนี่ความลับจริงๆนะเนี่ยแต่ได้เที่ยวรอบโลกเหมือนกันเงินเดือนอาจจะน้อยกว่าแต่ไม่ต้องทำอะไรเยอะชอบมากอาชีพทำความสะอาดห้องน้ำบนเครื่องบินใช่ไม่แน่นะจะได้ผัวรวยเฟิร์สคลาสนั่งขัดห้องน้ำอยู่จะเจอผัวเลยหน้าขึ้นมาเจอคนหล่ออะไรเงี้ยเนาะอันนี้เป็นเรื่องของบุญวาสนานะคะเลิศเนาะทีนี้พาร์ทเรื่องแอนหนูรู้สึกว่าเคลียร์มากๆแล้วสำหรับที่พี่แยมเล่าให้ฟังหนูอยากให้พี่แยมช่วยแนะนำสำหรับน้องๆที่กำลังจะเรียนจบแล้วแบบชีอยากจะเดินสายแบบพี่แยมบ้างเนี่ยพี่แยมมีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับน้องที่เขาอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนกันก็อันดับแรกเลยคือภาษานี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแยมเชื่อว่าแทบจะทุกอย่างบนโลกนี้การสื่อสารเนาะเราต้องคุยให้รู้เรื่องก่อนภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่ทั่วโลกเนี่ยใช้การมีสกิลอันนี้ให้ดีเนี่ยคือมันเลิศเราจะทำให้เราแบบมีโอกาสเข้ามาแบบเยอะมากๆเลยใช่ไหมนินมีแฟนต่างชาติก็ได้พอเราพูดกันแบบคล่องอะไรเงี้ยเข้าใจกับคนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องการดูแลตัวเองก็สำคัญก็เราต้องแบบพยายามมั่นใจแล้วก็สวยในแบบของเราคือมันไม่ต้องสตริกหรอกว่าต้องขาวต้องแบบผิวห้ามแตกลายเลยไม่ได้นะเป็นแอร์ไม่ได้คือไม่เกี่ยวแล้วก็สวยในแบบของเราแยมเคยเห็นเพื่อนที่แบบแผลเป็นแบบทั้งแขนเลยนางร้อนลวกแล้วมันก็เวิร์กอยู่เหมือนกันนะ
ก็เป็นแอร์ได้บางคนก็แบบสักแต่ข้างในนะล่มผ้าก็คือได้อ๋อเนี่ยหนูเคยได้ยินมาว่าถ้าสักเนี่ยคือไม่ให้เลยแต่ว่าถ้าในล่มผ้าคือโอเคส่วนใหญ่ล่มผ้าโอเคหมดเพราะเขาไม่ได้เปิดดูนมเราสักที่หัวนมคงจะไม่มีใครมาดูอ่ะนึกออกปะอะไรประมาณนี้แล้วก็การเตรียมตัวในเรื่องของการตอบคำถามสำคัญมากมันคือข้อสอบอ่ะข้อสอบในการพูดอ่ะอันนี้ต้องแบบห้ามพลาดเด็ดขาดเลยจำเป็นไหมพี่แยมว่าจะต้องไปเทคคอร์สเรียนติวนู่นนี่นั่นแยมว่าแล้วแต่คนไทยส่วนใหญ่ที่แยมเจอจะคุยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แบบถ้าต้องคุยเป็นทางการมากๆจะเริ่มกระอักกระอ่วนใช่ไหมเพราะเราอาจจะฝึกมาไม่พออะไรเงี้ยอันนี้ก็ไปเรียนเพิ่มได้แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยดิฉันเป็นแบบสาวหัวหน้าห้องคุยเก่งพรีเซนต์เก่งก็คือไม่ต้องไปเสียตังค์เลยอันนี้แล้วแต่ความมั่นใจของเราว่าเราแบบโอเคกับสกิลแค่ไหนแต่ถ้าให้แยมแนะนำนะครั้งแรกไปสอบก่อนยังไม่ต้องเรียนอะไรก็ได้เผื่อได้ไปเอาประสบการณ์เหมือนพี่แยมก็คือไม่ได้เทรนอะไรเลยใช่ไม่มีตังค์ไม่ใช่อะไรแล้วพอไปสอบจริงๆอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะเราก็เริ่มรู้แล้วโอเคเรามาแก้ข้อเสียแล้วสรุปเราก็ต้องเรียนก็คือต้องเรียนอะโอเคเป๊ะปังมากก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเป็นแอร์สาวแซ่บแบบพี่แยมเนาะทีนี้นินเพิ่งมารู้เหมือนกันว่าพี่แยมลาออกจากงานแล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ลาออกจากการเป็นนางฟ้าแสนสวยอ่ะก็จริงๆแล้วถ้าตอบแบบความจริงที่ไม่ได้ดูสวยเลยนะความกดดันมันสูงค่ะความกดดันมันสูงจริงๆยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่งานที่ตอบโจทย์นิสัยตัวเอง 100%เพราะเราต้องดูแลคนอื่นต้องรองรับอารมณ์ให้ได้ต้องอดนอนให้ได้นะคะมันหลายอย่างเนี่ยก็เลยโอเคเดี๋ยวลองออกมาทำอย่างอื่นดูบ้างดีกว่าเพราะเราก็เริ่มแก่อะไรอย่างเงี้ยสรุปว่ามันก็ทำให้เรามีประสบการณ์นะทุกคนก็ไม่เคยเสียใจเลยรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตที่เราได้ลองทำตามความฝันของเราถึงมันจะยังไม่ใช่เราก็ยังต้องเดินตามความฝันของเราต่อไปแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่ดีอยู่ในเมมโมรีแบบก้นลึกของหัวใจเลยว่าแบบครั้งหนึ่งเราเคยเป็นแอร์ของสายการบินนี้ได้นะมันก็ทำให้เราอ่ะได้เจอสามีตอนนี้ของเราด้วยนั่นแหละเป็นเส้นทางที่แบบว่าจริงๆสำคัญมากเลยนั่นแหละคือจุดประสงค์หลักใช่นี่ลองคิดดิถ้าเราแบบอยู่แค่ในไทยเราก็มีตัวเลือกน้อยลงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราออกนอกประเทศไปปุ๊บตัวเลือกเรามันเยอะนะเว้ยแล้วแบบไปหลายประเทศอะวันนี้ก็ดีอุ้ยเยอะไปหมดช้อปปิ้งเวอร์เลยเหมือนช้อปปิ้งได้ทุกประเทศอารมณ์ประมาณนั้นคือนินมองว่านอกจากที่มันได้เดินทางอะนอกจากเราจะได้มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆแล้วอะมันยังได้แบบว่าช่วยให้เรามีประสบการณ์ในการเดินทางเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆด้วยเนาะใช่คิดดูสิเราจะไปเอาตังค์มาจากไหนในการที่จะท่องเที่ยวทั่วโลกได้ขนาดนั้นขนาดคนรวยยังเที่ยวได้ไม่ได้เยอะมากเท่าแอร์เลยนะเอาจริงๆก็คุ้มมากทุกครั้งที่เราสมมติเดินทางมีบินไปนั่นไปนี่แล้วไปพักอยู่ตามจุดต่างๆอันนี้ทางสายการบินเขาก็จะรองรับเรื่องโรงแรมที่พักให้เราใช่ฟรีทั้งหมดเวลาเราไปนอนโรงแรมอะไรก็ตามที่ไหนก็ตามมันเลิศตรงนี้ก็คือ5 ดาวส่วนใหญ่ก็5 ดาวหมดอ่ะดีอ่ะคุ้มประเทศไหนที่พี่แยมชอบที่สุดตั้งแต่บินมาตั้งแต่บินมาเลยเหรอใช่แบบเฮ้ยประเทศนี้แหละคือที่สุดละฉันชอบมากๆแยมว่าแยมชอบเดนมาร์กอันนี้แล้วแต่คนนะคือหนึ่งเลยเดนมาร์กอ่ะประเทศเขาอ่ะมันแบบฟรีดอมเนาะแล้วก็เวลาไปถึงตัวเมืองก็คือแหล่งช้อปปิ้งอ่ะคือดีอ่ะแล้วเวลาเราพักเราก็อยู่ในตัวเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบบางประเทศเราอาจจะได้พักแค่แอร์พอร์ตหรือว่าเวลาเข้าเมืองแล้วไม่ค่อยประทับใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เดนมาร์กคือมีคาเฟ่เยอะคนหล่อหนูก็เลยจะถามว่าผู้ชายเลิศไหมแม่เลิศสิผู้ชายที่นั่นน่ะเขาจะชอบแก้ผ้าแล้วก็กระโดดไปว่ายน้ำทุกเช้าไม่ว่าอากาศจะติดลบหรืออะไรเขาจะแก้ผ้ากระโดดลงน้ำใช่พี่ก็แบบว่านั่งส่องไปนั่งคาเฟ่คือไปดูผู้ชายกระโดดน้ำใช่ค่ะแล้วผู้ชายเขาจะแบบฟิตมากเลยอ่ะชอบตรงนี้ไปแล้วล่ะต้องแล้วล่ะอุ้ยลืมไปเลยว่ามีแฟนไม่เป็นไรเพราะตาเราก็ยังแบบใช้การได้ใส่แว่นต้องใส่แว่นแล้วก็แบบแว่นขยายก็ลองไปหาผู้แถวนั้นดูได้เพราะว่าผู้ชายแถวนั้นก็ชอบผู้หญิงไทยอยู่
โอเคในพาร์ทของการเป็นแอร์แล้วหนึ่งทีเนี้ยหลังจากลาออกเป็นแอร์แล้วพี่แยมทำอะไรอีกคะก็ตอนนี้แยมก็มาเริ่มทำธุรกิจนะคะตอนแรกก็ทำแยมมี่ฟิตเป็นชุดออกกำลังกายน้องนินชอบมากชอบชุดออกกำลังกายชอบชุดว่ายน้ำมากใช่หลังจากนั้นพอได้ลองอันเนี้ยงานยุ่งมากแม่ก็เลยปรับมาลองทำตัวอื่นด้วยก็จะมีมะนาวน้ำผึ้งหนุบหนาบอร่อยที่สุดขายดีมากแล้วก็จะมีชาเขียวมัทฉะลาเต้โปรไบโอติกเป็นอาหารเสริมช่วยแบบถ่ายท้องช่วยแบบทำให้เราเบิร์นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุมผิวค่ะนี่รู้สึกว่าพี่แยมอ่ะเหมือนกำลังทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันพี่แยมมีเวลาบริหารการจัดการตารางชีวิตในแต่ละวันยังไงให้มันแบบลงตัวแล้วทุกอย่างก็กิจการต่างๆยังเดินหน้าอยู่ก็จริงๆแยมก็จะจัดตารางนะส่วนใหญ่จะเขียนอยู่ใน iPad เลยว่าวันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไรคือจะแผนล่วงหน้าเลยเพราะไม่อย่างนั้นน่ะเราจะสับสนว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรก่อนหลังดังนั้นการจัดตารางให้ตัวเองสำคัญมากไม่ว่าจะมีอะไรทำหรือไม่มีงานทำเราก็ควรจะจัดนะจริงๆอย่างเช่นโอเคเดี๋ยววันนี้เจอยายตุ้มวันพรุ่งนี้เจอเนนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็จะมีอะไรแบบทำตลอดเวลาแล้วก็ชีวิตจะไม่ไหลค่าไปวันๆนินหนูสังเกตนะหนูได้คุยกับเพื่อนที่เขาทำธุรกิจหรือคนที่เขาสักเซสในชีวิตส่วนใหญ่เขาจะมีแพลนในแต่ละวันเขาจะไม่ปล่อยชีวิตไปวันๆจริงๆใช่เรายิ่งเราโตขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าเวลาเรามันผ่านไปไวมากเลยนะแต่ละวันอ่ะตื่นมาสักแป๊บมืดแล้วหรออะไรเงี้ยไม่ได้ทำอะไรเลยเสียเวลาเนาะใช่ทุกวินาทีมันมีค่าเราก็สามารถทำเงินให้เราจริงๆใช่เพราะเวลามันย้อนกลับไม่ได้นะทุกคนบางทีเราแบบนึกย้อนกลับเสียดายเนาะช่วงอายุนี้ทำไมไม่มีผัวหลายๆคนนึกออกปะไว้ตอนนี้รู้ตัวอีกทีมีผัวจริงๆแล้วหรอยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะแต่ว่าเราในส่วนของพี่แยมอะเนี่ยเห็นว่าพี่แยมมีความเป็นเกิร์ลบอสจริงๆนะแม่คือแบบว่าทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาแต่ก็มีแฟนและมีสามีแต่งงานแล้วเรียบร้อยหนูอยากรู้ว่าพี่แยมแบ่งเวลายังไงกับการทำงานแล้วก็ต้องแบบว่าเอาอกเอาใจแฟนไปด้วยก็คือ priority หลักเลยนะอย่างของแยมจะมีโกของตัวเองว่าแฟนเราต้องมาอันดับหนึ่งเพราะว่าเขาขอไว้อ่ะดังนั้นเวลาที่แยมแบ่งเวลาก็คือวันไหนที่เขาอยู่บ้านเราจะให้เวลาเขาวันนั้นอาจจะแวะไปทำงาน 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ที่เหลือโอเคเราใช้เวลาร่วมกันแต่ถ้าคนไหนอยู่กับแฟนทุกวันคือแบบแยกจากกันไม่ได้เลยเราต้องเซตเลยว่าโอเคเราจะให้เวลายูเสาร์อาทิตย์นะแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เราขอไปทำงานหาเงินบ้างไม่งั้นเราจะไม่มีเงินเหมือนกันน่ะอันเนี้ยต้องคุยกันระหว่างเรากับแฟนก็คือต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนและคุยให้เคลียร์เราก็จะสามารถบาลานซ์ได้ระหว่างความรักและงานนะคะก็จะได้ทั้งสองเรื่องปังมากสวยแล้วก็เก่งแล้วก็บริหารเวลาจัดการได้ดีอยากให้แบบน้องๆดูเป็นตัวอย่างไว้นะคะจงเติบโตมาเป็นแบบผู้หญิงที่มีคุณภาพแบบนี้จริงๆหนูชื่นชมผู้หญิงที่แบบทำงานเก่งอะพี่แยมหนูรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบมีคุณค่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ชายมาคอยเลี้ยงดูเราตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยแบบขอเงินหน่อยจะไปช้อปปิ้งวันเนี้ยเพราะว่าการที่เราพึ่งพาตัวเองได้อะคนที่รู้สึกดีที่สุดก็คือเราเว้ยจริงคือเวลาอยากได้กระเป๋าแพงๆสมมตินะต้องไปขออีกแล้วสมมติอยากได้ทุกเดือนเลยอ่ะนี่แบบอุ้ยเดือนละ50,000อะไรอย่างเงี้ยแค่ค่ากระเป๋าคือมันไม่ได้ไงให้แฟนรวยแค่ไหนเราจะต้องมีความรู้สึกเกรงใจขอบคุณพี่แยมนะคะนี่นินถามแบบครบหมดแล้วเราตอบคุยกันเรียบร้อยหมดแล้วสุดท้ายจากคำถามนี้นะแต่เรายังมีคำถามจากทางบ้านอยู่พี่แยมมีความสวยสะพรั่งตลอดเวลาไม่เคยดรอปเลยจริงหรออายุ30กันแล้วพี่แยมยังสวยเป๊ะปิ๊งผิวผมอะไรคือยังเป๊ะอยู่เลยหนูอยากขอเคล็ดลับการดูแลความสวยของพี่แยมหน่อยว่าพี่แยมทำอะไรบ้างกินอะไรอาหารเสริมก็จริงๆอะอย่างเรื่องผิวอย่างเงี้ยแยมจะไม่ปล่อยให้ผิวแห้งเลยนินคือจะต้องบำรุงผิวตลอดถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านไม่ได้เจอมลพิษอะไรเราจะต้องทาครีมตลอดครีมกันแดดต้องทาทุกวันขาดบ่ได้ไม่งั้นเนี่ยริ้วรอยหรือกะเนี่ยฝ้ากะมันจะมาแล้วมันจะเริ่มดูแก่ทุกคนแล้วก็ลิปมันต้องทาตลอดไม่งั้นปากจะเหี่ยวเพราะเคยมีปากเหี่ยวแล้วต้องไปเติมฟิลเลอร์โอเคลิปบาล์มบำรุงคือต้องทาตลอดใช่และต้องกินน้ำเยอะๆไม่กินน้ำไม่ได้นะเพ
ราะว่าหลายคนก็แบบทักมาบอกว่าหนูไม่ชอบกินน้ำหนูไม่อยากกินน้ำเลยน้ำหวานแทนได้ไหมเหมือนกันไหมคือมันก็ไม่เหมือนนะน้ำเปล่ายังไงมันก็เพียวที่สุดนึกออกป่ะร่างกายของเราแบบ 70% เลยมั้งที่เป็นน้ำใช่ไหมดังนั้นก็ต้องกินน้ำอย่างเรื่องรูปร่างแยมไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกอันนี้อ้วนง่ายมากๆต้องคุมการกินเพราะว่ายิ่งเราดูอ้วนเราจะยิ่งดูแก่อันนี้เป็นความรู้สึกของแยมนะคนที่ดูสลิมกว่ามันจะดูเด็กกว่าแล้วทำอะไรก็กระฉับกระเฉงกว่าดังนั้นต้องเริ่มออกกำลังกายอาหารเสริมก็จะต้องเสริมคอลลาเจนวิตามินซีอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้กำลังทำตัวโปรดักต์ตัวนึงว้าวติดตามได้ที่ไหนคะคุณพี่ยามิซูเปอร์ฟู้ดค่ะยามิซูเปอร์ฟู้ดนะคะมีแต่ของดีๆให้ทานแล้วก็ตอนนี้ก็คือพี่แยมมีแบบว่าเป็นมัทฉะลาเต้โพไบโอติกช่วยเรื่องแบบเป็นการแบบดีท็อกซ์เนาะระบายนะช่วยขับถ่ายได้ดีขึ้นแล้วก็เหมือนกับแบบถ้าอาหารไทยเนาะกินเข้าไปบางทีก็แบบมีสารตกค้างบ้างหมูปิ้งอะไรใดๆก็แบบดีท็อกซ์ร่างกายบ้างก็ไปทดลองกันได้ไม่อ้วนเป็นชาเขียวเกรดแบบพรีเมียมที่เขาขายกันในคาเฟ่เลยนี่ที่เวลาสั่งแก๊ปมาแบบแก้วละ100 กว่าบาทอะไรเงี้ยเดี๋ยวชงกินเลยวันนี้มันอร่อยมากทุกคนติดตามได้ค่ะขอบคุณสำหรับเคล็ดลับความสวยนะคะต่อไปนะคะเป็นช่วงแบบคำถามจากผู้ชมทางบ้านเนาะเยอะมากพี่แยมเยอะมากๆคำถามแรกเลยนะคะมีโมเมนต์ท้อจนสงสัยในความสามารถตัวเองตอนสมัครไหมคะมีนะตอนที่เราแบบสอบตกจริงๆมันมีแว็บหนึ่งเข้ามาที่แบบเฮ้ยเราเหมาะสมหรอวะเราได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติเนาะแต่เราต้องสู้ต่อท้อแต่ไม่จมเราไม่จมเราต้องลองใหม่เรื่อยๆเราจะตก20 ครั้งก็ต้องไปลองเพราะว่ามันมีหลายคนที่ตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกสุดท้ายเขาอาจจะได้ครั้งที่21ก็ได้นะเธออยากจะเป็นตัวตึงก็ต้องสู้ชีวิตหน่อยใช่ต้องคำถามต่อไปอันนี้แปลกมากตอนอยู่ดูไบวิดีโอคอลยังไงเขาวิดีโอคอลไม่ได้หรอพี่แยมเพราะว่าดูไบเนี่ยเขาเหมือนแบบเหมือนจีนที่บล็อกเอาไว้แต่โชคดีที่แยมไม่ได้มี long distance แยมไม่ต้องใช้วิดีโอคอลเลยค่ะก็คือเจอตัวจริงเลยแต่ว่าคนทั่วไปอันนี้ผิดกฎหมายก็คือเปิด VPN ผิดกฎหมายนะคะโดนจับไหมคะถ้าเขาโดนจับโดนปรับด้วยค่ะดังนั้นก็อย่าใช้เลยก็เอาคนใกล้ๆบ้านแล้วกันไม่ต้องคบไกลแสดงว่าวันอย่างนี้เวลาพี่แยมโทรหาคุณพ่อคุณแม่กลับมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็โทรข้ามประเทศแต่มันก็จะมีบางแอปที่มันสามารถโทรได้โดยที่ไม่ถูกปิดกั้นมันมีเหมือนกันโอเคเป็นแอร์งานยุ่งมากแล้วหาแฟนจากที่ไหนคะก็หาใกล้ๆตัวสิคะคนข้างหน้าขับเครื่องบินไม่ใช่ก็หล่อเล่นก็จริงๆแล้วว่าแยมก็คือฝึกได้ทุกคนจริงๆแอร์เขาไม่ค่อยชอบคบนักบินนะจริงเหรอจริงเพราะว่าอะไรแบบนักเป็นเจ้าชู้อะไรเงี้ยนักเป็นเจ้าชู้ของแยมันเป็น exception นึกออกปะแต่ส่วนใหญ่เขาก็เจ้าชู้แต่ว่าถ้าใครรับได้ก็เอาเถอะบางทีเขาก็ได้ผู้โดยสารกันนะบางทีเจอปิ๊งกันบนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่โอกาสที่เราจะได้แฟนบนเครื่องมันก็เยอะนะถ้าเราแบบกล้าเพราะว่าเหมือนกับแบบเจอหน้ากันทำงานกันตลอดด้วยกันตลอดเวลามันก็ต้องมีแบบจังหวะสปาร์กจอยกันมีตอนที่พี่แยมทำงานเป็นแอร์ในสายตะวันออกกลางเนี่ยเคยโดน sexual harassment ไหมคะไม่เคยค่ะเพราะว่าตอนที่แยมทำงานอยู่แยมรู้สึกว่าคนสวยๆเขาเยอะแล้วเราเป็นสาวแบบตัวเล็กๆคนหนึ่งแบบแล้วก็เงียบๆด้วยดังนั้นโชคดีไปที่ไม่ได้ดึงดูดแขกแต่ว่าเคยมีเพื่อนแอร์โดนบ้างไหมคะก็มีบ้างถ้าเราแบบนมใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยใส่กระโปรงสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์นะดังนั้นเราก็ต้องเซฟตัวเองสักนิดนึงโอเคพี่แยมลดน้ำหนักยังไงคะตอนนี้แซ่บมากแยมก็หลักๆเลยนะออกกำลังกายแต่ต้องควบคุมการกินไปด้วยทุกคนก็คือต้องงดแป้งงดน้ำตาลแต่ว่าถ้ามีหลุดบ้างมันไม่เป็นไรหรอกแต่หลักๆคืองดแป้งงดน้ำตาลเลยแล้วก็ออกกำลังกายช่วยได้แล้วก็ชาเขียวพรีไบโอติกมันช่วยเบิร์นจริงๆนะ culture shock ของแต่ละประเทศที่รู้สึกว่าช็อกสุดๆก็น่าจะเป็นดูไบนี่แหละที่ช็อกสุดๆละรู้สึกว่าตะวันออกกลางเป็น culture ที่ไม่เหมือนบ้านเราเลยทั้งการพูดการแสดงอารมณ์ทุกอย่างคือเขาดุเวลาพูดอะไรเหมือนตะโกนเหมือนแบบโกรธเกลี้ยวกล่อมตะโกนหนักกว่าจีนอีกหรอแม่
คือคนละแนวอ่ะอันนี้เขาจะแบบดุอ่ะแขกอ่ะด้วยความที่ประเทศเขาเป็นประเทศร้อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบคนเขาใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรคือต้องได้เดี๋ยวนี้มีความขี้วีนขี้เหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็แอบกลัวนิดนึงในตอนแรกๆอันนี้ก็คือช็อกที่สุดแล้วล่ะตอนนี้เป็นแผลเป็นที่ขาเยอะมากกลัวจะไม่ได้เป็นแอร์ไม่ต้องกลัวค่ะเขาไม่ได้ดูละเอียดยิบย่อยขนาดนั้นมันจะมีแค่บางสายการบินเท่านั้นที่แบบโหเช็คทุกส่วนอันนั้นก็ไม่ต้องไปทำงานกับเขาหรอกค่ะ ให้เลือกทำสายการบินที่แบบว่าเขาค่อนข้างเปิดกว้างนิดนึงอย่างสายการบินตะวันออกกลางของพี่แยมก็ถือว่าโอเคใช่ไหมโอเคเลยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราอะเอาตัวเราไปอยู่ในที่ที่เราไม่สบายใจสุดท้ายเราก็ต้องออกมาอยู่ดีนึกออกมาดังนั้นเอาที่มันเข้ากับเราดีกว่าลองศึกษาดูมีหลากหลายสายการบินมากมายเนาะก็ลองไปศึกษากฎระเบียบเขาดูใช่ขอวิธีเซลฟ์เลิฟแบบคุณแยมหน่อยค่ะสำหรับแยมการรักตัวเองก็คือการที่เราเนี่ยดูแลตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองในทุกวันเลยแบบตื่นมาชมตัวเองเฮ้ยฉันก็สวยนะทาครีมสักหน่อยสิวันนี้รู้สึกผิวแห้งๆรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเลยแต่งหน้าสักนิดนึงอยากจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นหน่อยฉีดน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกดีแล้วเวลาที่เรารู้สึกสวยกับตัวเองเราส่องกระจกเนี่ยเราก็ชอบตัวเองละอารมณ์มันดีเคยมีไหมช่วงโควิดเป็นเน่าทุกวันอยู่ในชุดนอนรู้สึกไม่มี energy จะทำอะไรเลยไม่มีกำลังใจไม่รู้จะไปทางไหนทำอะไรมองหน้าแฟนก็เบื่อแฟนอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็เบื่อเราตื่นมาไม่แปรงฟันเลยเช้าจะหลดเย็นขี้เกียจมันก็คือเหมือนเราแบบไม่มี energy ไม่รักตัวเองอันนี้ก็คือเป็นความรักตัวเองในทุกๆวันที่เราทำแล้วเรารู้สึกดีจริงๆคีย์หลักก็คือดูแลตัวเองให้สวยอยู่เสมอใช่ต้องสวยนะคะฝั่งนินก็มีเรื่องแฟนต่างชาติกับแฟนคนไทยวัฒนธรรมการเทคแคร์ต่างกันไหมคะต่างชาติเขาจะมีแบบคำพูดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ใจเราฟูทุกวันแต่ว่าฝั่งเอเชียเนี่ยเขาก็จะแบบมีความหวังมาดเนาะแบบพูดน้อยไม่กล้าพูดเขินอายที่จะบอกความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างชาติเขาจะแบบโอเพนเขาคิดอะไรเขาก็พูดแบบในสิ่งที่ดีๆบวกๆแล้วเราชอบตรงนี้อยากรู้วิธีเก็บเงินสำหรับเด็กจบใหม่ค่ะพี่แยมพี่มีแต่ใช้เงิน สอนได้ไหมเนี่ยในรูปแบบของพี่แยมก็ได้ว่าแบบว่าเก็บเงินในรูปแบบของพี่แยมทำยังไงตอนนี้สำหรับแยมนะแยมรู้สึกว่าคนเราไม่ควรมีหนึ่งอาชีพค่ะโดยเฉพาะในช่วงโควิดคนก็เห็นแล้วว่าเดี๋ยวเราตกงานอันนี้เราก็ไม่มีรายได้เลยดังนั้นเราต้องมีแบบสัก2แหล่งรายได้เป็นฟรีแลนซ์สักอันนึงก็ได้แล้วเราก็เก็บส่วนใดส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินเก็บบล็อกเลยห้ามใช้เราต้องใจแข็งเวลาจะใช้อะไรเนี่ยเราต้องดูบัญชีให้ดีๆว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันกระทบในส่วนอื่นหรือเปล่าถ้ากระทบต้องเป็นหนี้บัตรเครดิตอย่าใช้เลยเพราะว่าทุกวันนี้ยังไม่มีหนี้เลยนะนินอายุถึง34ก็คือไม่มีหนี้ลดมากแล้วมันสบายใจในการใช้ชีวิตใช่เราไม่ต้องทะเยอทะยานมากอย่างเช่นโอเคฉันแบบโหยขับโตโยต้าแต่แบบเห็นเพื่อนขับเบนซ์ก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปผ่อนเอาละกันอันนั้นคือหายนะแหละเพราะมันเป็นอะไรที่ลงทุนนึกออกปะอันนี้ต้องตัดก็คือไม่ใช้เงินเกินตัวแล้วกันใช่ก็ใช้เท่าที่มีเงินที่พอจะจ่ายเครดิตไว้หรือมีเงินสดซื้ออะไรอย่างเงี้ยเอาที่ตัวเองสบายทุกคนไม่ต้องไปแข่งกับใครที่ว่าใครสรุปแล้วเราก็รู้สึกของเราเองคนอื่นเขาไม่มาจำหรอกหนูมี attitude ใครพี่แยมเลยคือเราเป็นคนช้อปปิ้งชอบช้อปปิ้งชอบใช้เงินเพราะฉะนั้นเป็นคนชอบใช้เงินก็ต้องหาเงินเพิ่มขออนุญาตถามเกี่ยวกับหุ่นค่ะชอบหุ่นมากๆเลยฝ่อมากปั้นสะโพกและก้นยังไงบ้างคะจริงๆแล้วว่าคือสรีระของแยมมันจะคล้ายๆกับนาฬิกาสายใช่ปะอันนี้มันเป็นคนมีเชฟอยู่แล้วใช่คือเราได้จากแม่ของเราแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบเอวเล็กๆก็ออกกำลังกายในส่วนช่วงท้องบ่อยๆเน้นทำทุกวันนะซิทอัพหรืออะไรอย่างเงี้ยเวทเทรนนิ่งใช่เวทเทรนนิ่งคือทำให้เชฟแบบสวยขึ้นมากไม่ใช่ว่าวิ่งแล้วจะผอมแล้วจะสวย 100% มันต้องเวทเทรนนิ่งด้วยเนาะใช่ค่ะคบกับแฟนนานๆเซ็กน้อยลงเป็นเรื่องปกติไหมคะแยมว่าเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะคนที่แต่งงานไปแล้วนี่ยิ่งน้อยเลยนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่ถ้าเราชอบให้เขาแบบมีสัมพันธ์กับเราทุกวันเราก็ต้องมีตัวช่วยอ่ะอย่างเช่นของเล่นการแสดงความรักเราก็จะต้องแบบยั่วยวนหน่อยใส่ชุดอะไรอย่างนี้หรือเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติอย่าไปซีเรียสโอเคคำถามสุดท้ายนะคะความรักครั้งก่อนจะมาเจอกับตันคนปัจจุบันค่ะคุณแยมเคยจะเล่าแต่ก็ยังไม่ได้เล่าหรือว่าเราไม่ได้ฟังเองอยากรู้ค่ะจริงๆก็ไม่ได้ปิดหรอกแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบช็อกช้ำมากรักครั้งก่อนๆเนี่ยแยมเด็กเนาะเราก็ไม่รู้จักความรักที่แท้จริงหรอกส่วนใหญ่นะหนุ่มที่คบเนี่ยจะเป็นชาติญี่ปุ่นแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วนิสัยเนี่ยน่าจะเข้ากับหนุ่มตะวันตกมากกว่ามันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีอุปสรรคในเรื่อง culture เข้ากันไม่ได้คนหนุ่มเอเชียหนุ่มญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะห่วงเนาะขี้ห่วงเนาะไม่ให้เราแบบเฮ้ยใส่กระโปรงสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราอ่ะจริงๆตัวตนเราเป็นสาวเซ็กซี่แบบชอบโชว์อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ไงแล้วก็ในเรื่องการหึงหวงเงียมก็ไม่ค่อยชอบฝรั่งเขาจะโอเพ่นกว่าเขาจะแบบให้อิสระเราอ่ะอยากทำอะไรทำอยากใส่อะไรใส่อยากจะเป็นนักธุรกิจหญิงทำไปเลยจ้าสนับสนุนแต่ว่าถ้าแบบมีแฟนที่ขี้หึงขี้หวงเขาจะแบบว่าเฮ้ยไปเจอลูกค้าหรอไม่ได้สิเธอจะเจอลูกค้าหรือเธอจะเลือกฉันอันนี้ก็เลือกไม่ได้นะกดดันไปเลยกดดันแล้วมันทำให้สูญเสียการเป็นตัวเองมันทำให้หมดเสน่ห์กำลังใจในการดำรงชีวิตไปเลยอันนี้แหละเป็นปัญหาหลักๆของความรักของเยมในสมัยก่อนกับทุกคนเลยนะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องเขาเจอเนี่ยแหละที่ไม่ตรงกันดังนั้นการเลือกคนที่มีนิสัยเข้ากับเราได้คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นเดอะมาสอะต้องดูนิสัยก่อนเลยเนาะเอาแค่หน้าแซบหุ่นแซบก็ไม่ได้ต้องเรียนรู้เปิดใจคุยกันเข้าไปลึกๆด้วยไม่ใช่แบบว่าคบกันผิวเผินใช่ความสัมพันธ์จริงมันก็ยากเนาะถ้าเราแบบเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าไม่ค่อยมีประสบการณ์เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยการที่เราอกหักหรือเสียใจเป็นเรื่องปกตินะนินเนาะค่ะใช่แล้วให้มันเป็นประสบการณ์เรียนรู้กันไปแล้วนินเคยมีไหมล่ะความแบบเสียใจอกหักโอ้โหเยอะมากร้องไห้เป็นหมาตามเขายอมเขาทุกอย่างเขาจะมีใครฉันก็ยอมเป็นมาหมดแล้วทุกรูปแบบเราเลยรู้เลยว่าแบบการทำอย่างนั้นอะมันไม่ได้เฮลตี้ต่อสุขภาพจิตของเราเลยแล้วเราก็ไม่มีคุณค่าเลยอะพี่แยมทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้ชายทั้งหมดได้ยังไงเป็นใครก็ไม่รู้พ่อเราก็ไม่ใช่ใช่จริงดังนั้นฟังไว้นะจ๊ะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้ตัวเองเหมือนเราสองคนที่แบบไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนดีเด่นอะไรแต่ว่าหมายถึงว่าอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครใช่เราย้ำหลายรอบแล้วก็ถ้ารู้สึกว่า relationship ของเรานะตอนเนี้ยโคตรท็อกซิกเลยเธอเดินออกมาเลยมุกออกมาเลยเธอไม่ต้องแบบไปทนฉันรักเขาอะไรเงี้ยความรักจะชนะทุกอย่างพักเธอต้องรักตัวเองก่อนณจุดนี้แล้วคนอื่นจะมารักเธอ 100% เลยถูกต้องค่ะปรบมืออีกแล้วแบบมงลงเวอร์สาวมั่นทั้งคู่อุ้ยพี่แยมต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแบบซิสทอล์กน้องขากับเรานะคะอยากให้พี่แยมฝากช่องทางการติดตามต่างๆได้เลยก็ถ้าใครอยากติดตามช่องแยมเพิ่มนะคะมาติดตามได้ที่ช่องยามุยามินะคะชื่อแบบแบลน่ารักไงใส่ญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กๆทุกคนนี่มากดไลค์ได้เลยนะคะก็จะเป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์มีความสวยงามแล้วก็ฝากแบรนด์ด้วยค่ะแม่ฝากแบรนด์อย่ามีซูเปอร์ฟู้ดนะคะฝากติดตามไว้ด้วยของดีของอร่อยของเฮลตี้กินแล้วสวยนะคะอยากสวยแบบพี่แยมต้องไปทานนะคะก็ต้องขอบคุณพี่แยมอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะวันนี้สนุกมากจริงๆค่ะสำหรับวันนี้เรา2คนไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าถ้าอยากให้พี่แยมมาออกอีกนะคอมเมนต์มาบอกนะแล้วเดี๋ยวจะชวนพี่แยมมาเมามอยอีกนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย